สวัสดีครับผมชื่อพระสติพรฤดีผมมีเรื่องจะมาเล่าให้ทุกคนฟังครับผมมีเชื้อ HIV ครับตอนเด็กๆยายห้ามไม่ให้ผมบอกเรื่องนี้กับใครโดยเด็ดขาดตอนนั้นผมก็สงสัยนะครับว่าทำไมถึงบอกใครไม่ได้พอโตขึ้นผมถึงได้รู้จากคุณหมอว่าที่ยายเขาไม่อยากให้บอกใครเนี่ยก็เป็นเพราะว่าทุกคนเขากลัวโรคนี้มากๆครับสมัยก่อนโรคเอดส์เป็นโรคที่ไม่มีทางรักษาได้เลยครับเพราะฉะนั้นพวกเราทุกคนเลยถูกสอนให้กลัวโรคเอดส์ด้วยภาพที่น่ากลัวเพื่อที่จะให้พวกเราระมัดระวังตัวกันแต่ว่าภาพเหล่านั้นทำให้เพื่อนๆรวมถึงยายของผมฝังใจไปว่าถ้าเป็นเอดส์ต้องตายแน่ๆทั้งที่จริงๆแล้วทุกวันนี้เราสามารถผลิตยาต้านไวรัสจนสามารถลดจำนวนผู้ที่เป็นโรคและผู้ที่เสียชีวิตให้น้อยลงได้ไม่ได้น่ากลัวอย่างภาพที่เราเคยเห็นเลยนะครับดูอย่างผมก็ได้ครับผ่านมา10 กว่าปีแล้วแต่ผมก็ยังแข็งแรงอยู่เลยครับผมมีเชื้อ HIV แต่ไม่ได้แปลว่าผมเป็นโรคเอดส์นะครับหลายๆคนคงคิดว่า HIV กับเอดส์เป็นสิ่งเดียวกันแต่จริงๆแล้วเนี่ย HIV เป็นเชื้อไวรัสส่วนเอดส์เป็นภาวะมันคืออาการที่ภูมิคุ้มกันระบบพร่องครับร่างกายของคนเราเนี่ยมีเซลล์เลือดขาวเอาไว้ต่อสู้กับเชื้อโรคเพื่อให้เราปลอดภัยจากการเจ็บป่วยเจ้าตัวเชื้อ HIV เนี่ยเวลามันเข้ามาสู่ในร่างกายเรามันจะเข้ามาทำลายเซลล์เลือดขาวให้มีจำนวนลดลงแล้วร่างกายเราก็จะต่อสู้กับเชื้อโรคอื่นๆได้ลำบากมากขึ้นจนมาถึงจุดหนึ่งที่ภูมิคุ้มกันร่างกายเราบกพร่องหรือที่เราเรียกกันว่าภาวะเอดส์มันก็จะเป็นการเปิดโอกาสให้โรคอื่นๆเข้ามาฉวยโอกาสในร่างกายเราได้ง่ายขึ้นเช่นวัณโรคเยื่อหุ้มสมองอักเสบโรคอะไรพวกเนี้ยครับเพราะงั้นแล้วเนี่ยผู้ป่วยที่เสียชีวิตไม่ได้เสียชีวิตเพราะว่าเชื้อ HIV หรอกครับแต่จะเสียชีวิตเพราะว่าร่างกายต่อสู้กับโรคฉวยโอกาสไม่ได้มากกว่าแต่ถึงแม้ว่าเราอยู่ในภาวะนั้นแล้วเนี่ยนะครับแต่เราก็ยังสามารถที่จะรักษาโรคฉวยโอกาสนั้นๆจนหายได้เพราะงั้นเขาถึงได้บอกไงครับว่าเอดส์รู้เร็วรักษาได้แต่ไม่ได้แปลว่าเชื้อ HIV ในร่างกายของผมมันจะหายไปทั้งหมดเลยนะครับคือตัวเชื้อ HIV มันแค่ถูกควบคุมไว้ได้ให้มีปริมาณน้อยที่สุดด้วยการกินยาต้านไวรัสเพื่อให้ร่างกายของผมจะได้ยังมีเซลล์เลือดขาวเพื่อเอาไว้สู้กับเชื้อโรคต่างๆแค่ผมกินยาอย่างสม่ำเสมอเพื่อให้ร่างกายไม่ดื้อยาแล้วก็ออกกำลังกายเป็นประจำเพื่อที่ให้ร่างกายแข็งแรงแค่นี้เองครับไม่ได้ยากเลยเชื้อ HIV อาศัยอยู่ในกระแสเลือดแล้วก็สารคัดหลั่งเพราะงั้นมันจึงสามารถติดต่อได้ผ่านทางเข็มฉีดยาที่มีการถ่ายเทของเลือดหรือว่าการมีเพศสัมพันธ์ที่มีการถ่ายเทของสารคัดหลั่งส่วนในน้ำลายไม่ใช่ที่ที่เชื้อ HIV จะสามารถแพร่กระจายได้เพราะงั้นการจูบกับคนที่มีเชื้อเลยถือว่าไม่เสี่ยงครับจริงๆหมอบอกว่าผมไม่ต้องบอกเรื่องนี้กับใครก็ได้เพราะว่าคงจะไม่ใช่ทุกคนที่จะยินดีใช้ชีวิตร่วมกับผมแบบคนทั่วไปแต่มาวันหนึ่งผมก็ได้ตัดสินใจที่จะบอกเรื่องนี้กับเพื่อนคนหนึ่งเป็นครั้งแรก
ตอนเขารู้เขาช็อกไปเลยแหละครับ แต่ว่าผมก็เข้าใจเขานะครับว่ามันคงไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับเขาแต่ว่าในที่สุดเขาก็โอเคกับมันครับตอนนั้นผมรู้สึกโล่งอกดีใจแล้วก็มีความสุขมากๆเลยแหละครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าอะไรที่ทำให้ผมตัดสินใจที่จะพูดเรื่องนี้ไปมันอาจเป็นเพราะผมมีความสุขแล้วก็อยากอยู่กับเขามากๆเลยมั้งครับแล้วผมก็หวังด้วยนะครับว่าวันหนึ่งผมจะมีความกล้าที่จะบอกพวกไอ้เฟิร์สไอ้นนท์หรือว่าเพื่อนคนอื่นๆถ้าพวกเขาพร้อมที่จะฟังแล้วก็เข้าใจผมว่ามันคงจะดีมากๆเลยแหละครับ